จินตนาการที่ล้ำเลิศล้วนมีพื้นฐานและแรงบันดาลใจจากความเป็นจริงและใน History Impact 101 คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเหล่าบุคคลสุดคลาสสิกที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมภาพยนตร์หรือแม้กระทั่งวิดีโอเกมอัศวินถึงแม้ในเมืองมอนสแตดจะถูกปกครองโดยอัศวินก็ตามแต่ความเป็นอยู่ของผู้คนก็เป็นอิสระต่อกันแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นช่างแตกต่างและซับซ้อนกว่ามากอัศวินเริ่มมีขึ้นครั้งแรกในช่วงปลายศตวรรษที่ 10ในฐานะที่ทุกท่านคงจะต้องร้อง What the fuck แน่นอนครับพวกเขาไม่ใช่ขุนนางแต่เป็นทหารรับจ้างต่อมาในปีค.ศ. 1200 อัศวินเริ่มเข้าสู่สังคมขุนนางมากขึ้นจากการที่ชาติกำเนิดส่วนใหญ่ของพวกเขาเป็นลูกชาวนาที่ยากจนและต่ำต้อยความเปลี่ยนแปลงเริ่มเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาเข้าสู่สังคมขุนนางเต็มรูปแบบอัศวินได้รับสิทธิพิเศษต่างๆจากชนชั้นสูงและผ่านการแต่งงานเข้าสู่ตระกูลขุนนางต่างๆมีการสร้างป้อมค่ายต่างๆรอบที่ดินและเมื่อศาสนาคริสต์เข้ามามีอิทธิพลในยุโรปมากขึ้นอัศวินก็ได้รับสิทธิพิเศษในฐานะนักรบศาสนาที่ได้รับภาระหน้าที่จากพระผู้เป็นเจ้าจากการแต่งตั้งอัศวินทั่วๆไปกลายเป็นพิธีรับศีลของการเป็นอัศวินในยุคสงครามครูเสดได้เกิดภาคีและพาราดอนอัศวินต่างๆมากมายเช่นอัศวินฮอสพิทาเลอร์อัศวินเทมพลาหรืออัศวินทิวทอนิกช่วยทำให้เกียรติภูมิของอัศวินในฐานะนักรบชาวคริสต์เพิ่มสูงมากขึ้นเกิดแรงบันดาลใจในวรรณกรรมต่างๆเช่นกษัตริย์อาเธอร์กับอัศวินโต๊ะกลมหรือบทเพลงแห่งโรลันเมื่อมีจุดสูงสุดย่อมต้องมีจุดที่ตกต่ำสุดแม้แต่ชนชั้นอัศวินก็หนีไม่พ้นเมื่อพวกเขากลายเป็นสิ่งล้าสมัยในยุคศตวรรษที่ 16 เมื่อแต่ละประเทศหันมาฝึกทหารที่เป็นทหารอาชีพจริงๆที่ฝึกได้เร็วกว่าราคาถูกกว่าระดมพลง่ายกว่าและการมาถึงของเทคโนโลยีที่เรียกว่าปืนยิ่งสั่นคลอนความน่าเกรงขามของอัศวินเพราะกระสุนปืนราคาถูกๆก็สามารถเจาะทะลุเกราะราคาแสนแพงได้อย่างง่ายดายอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อัศวินเสื่อมอำนาจลงเกิดจากการที่พวกเขาทำงานเป็นองค์กรอิสระที่มีเงินมีอำนาจมีบารมีรวมถึงจำนวนสมาชิกมากมายมหาศาลย่อมต้องขัดหูขัดตาชนชั้นสูงบางกลุ่มอยู่แล้วก็ได้มีการสร้างเรื่องอื้อฉาวมากมายทั้งพิธีกรรมลับนอกรีดการรักร่วมเพศเป็นต้นอัศวินจำนวนมากถูกจับไปทรมานให้สารภาพและประหารชีวิตซึ่งอัศวินเทมพลาร์ก็คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดไม่น่าเชื่อว่าครั้งหนึ่งในฐานะตัวแทนผู้ปกป้องศรัทธาความเชื่อในพระเจ้าจะถูกศรัทธานั้นย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองไม่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของอัศวินจะเป็นอย่างไรเกียรติภูมิของพวกเขาจะยังคงเป็นเรื่องคลาสสิกให้ต่อยอดตามสื่อต่างๆสืบต่อไปและนี่ยังเป็นเพียงแค่เรื่องราวภาพรวมของอัศวินเท่านั้นใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ช่วยกดติดตาม Winnie Spec Off บน YouTube Facebook Instagram Twitter และช่องทางน้องใหม่อย่าง TikTok เพื่อรอรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้สร้างสรรค์เรื่องราวสนุกๆนี้ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ